สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมช่องแวมมี่อีนิวค่ะแวมก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะไม่ได้เจอกันมาหลายสัปดาห์แล้วในช่วงของอากาศร้อนจัดนะคะเดือนเมษายนผ่านพ้นไปแต่เดือนพฤษภาคมนะคะก็ร้อนจัดไม่น่าที่จะแพ้กันแต่เราก็ยังคงมีความหวังค่ะที่ฝนจะตกลงมาเพราะมันเริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วส่งความสุขไปยังทุกท่านด้วยนะคะที่กำลังเปิดดูคลิปนี้อยู่ขอให้มีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นซีรีส์เกาหลีนะคะซึ่งเป็นซีรีส์รอมคอมที่สร้างความประทับใจแบบมากๆจนซีนสุดท้ายเลยทีเดียวแบบสวยงามอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ซีรีส์เรื่อง Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตานำแสดงโดยสองคิมนะคะพระนางก็เหมาะสมกันอย่างที่สุดในโลกแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แคสติ้งตัวนักแสดงมาได้โหดตรงตามทุกบทบาทจริงๆเป็นซีรีส์ที่สร้างความประทับใจจริงๆว่าพล็อตเรื่องมันก็เราพอที่จะเดาทางออกคือเราเดาทางออกอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของนักแสดงนะโลเคชั่นต่างๆมันแบบว่าส่งเสริมให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จจบที่16 EP ด้วยกันสำหรับเรื่องราว Queen of Tears นะคะตรงนี้ก็มีข่าวลือมาด้วยค่ะว่าสร้างเนี่ยอ้างอิงจากเรื่องจริงของทายาทนะคะเศรษฐีตระกูลหนึ่งของเกาหลีใต้ในซีรีส์นี้เรื่องย่อค่ะบอกเล่าเรื่องราวนะคะของคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมา3 ปีฮงแฮอินนะคะรับบทบาทโดยคิมจีวอนทายาทรุ่นที่3ผู้ที่รับการกล่าวขนานนามนะคะว่าเป็นราชินีแห่งห้างสรรพสินค้าของ Queen's Group พระเอกของเรื่องแบ็คฮยันอูนำแสดงโดยคิมซูฮยอนเขาก็เป็นผู้อำนวยการทางกฎหมายของ Queen's Group พระเอกเป็นทนายความนั่นเองนะคะเรื่องนี้หลายๆคนคงจะดูไปแล้วนะคะคงจะไม่ต้องเล่าเรื่องย่อแล้วแหละนักแสดงแต่ละคนนะคะสุดยอดไปเลยคิมซูฮยอนนะคะหน้าเด็กตลอดกาลชายหนุ่มผู้ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านยงดูรีแวมชอบแบบว่าฟีลของหมู่บ้านด้วยมันทำให้เราแบบมีความสุขมากๆเมื่อเห็นชีวิตในชนบทนะคะของชาวบ้านที่ยงดูรีก็เป็นครอบครัวของพระเอกนะที่อยู่ที่นั่นพระเอกนี่เหมือนโหช้างเผือกที่อยู่ในป่าจริงๆคือไม่ได้เหมือนพี่น้องเลยเป็นคนที่ฉลาดมากๆแถมยังโหหน้าตาหล่อเหลาอีกต่างหากเรียนก็เรียนเก่งในของเรื่องก็เป็นทายาทมหาเศรษฐีนะคะแห่ง Queen's Group เพียบพร้อมในหมดทุกอย่างนะคะทั้งหน้าตาและก็ฐานะแต่เธอก็ต้องมาป่วยเป็นโรคอย่างที่เราทราบนั่นแหละรุนแรงมากๆต้องผ่าตัดและความจำอะไรไม่ได้ตอนท้ายที่สุดนะคะก็มาเริ่มต้นรักกับพระเอกใหม่ถึงแม้จะจำไม่ได้นะแต่เธอยังคงตกหลุมรักเขาอยู่นั่นเองมาถึงเรื่องราวของบุคคลที่เราจะเล่าให้ฟังในช่วงของวันนี้นะคะเป็นนักแสดงที่บังติดตามผลงานมา2 เรื่องแล้วพักซองฮุนค่ะรับบทบาทเป็นยุนอึนซองตัวร้ายของเรื่องคือเขาแสดงเป็นคนชั่วมา2 เรื่อง ต้องใช้คำว่าคนชั่วแสดงเป็นคนชั่วคนเลวนี่มา2 เรื่องแล้วเรื่องแรกคือกอรี่นั่นก็โอ้โหเป็นคนที่แบบไม่ดีแต่ก็ยังคงรักลูกนี่แหละเป็นจุดที่ตัวละครตัวนี้น่าสงสารมากๆถึงแม้จะเป็นคนไม่ดียังไงเนี่ยแต่ก็มีความรักลูกเพราะรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขานะเขาพยายามทุกอย่างที่จะเอาเด็กคนนี้มาเป็นของเขาให้ได้คือลูกของเขานั่นเองแต่ผลสุดท้ายเขาก็ต้องจบชีวิตลงนะคะในเรื่อง The Glory ไม่สามารถที่จะครอบครองเด็กคนนั้นบางครั้งนะคะการที่แบบว่าคุณเป็นพ่อโดยสายเลือดมันก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนั้นจะอยู่กับคุณคนเลี้ยงเขาขึ้นมานะคะที่ผูกพันกับเขาทุกวันกลายเป็นคนที่เขาเลือกจะอยู่ด้วยแล้วก็เรียกว่าพ่อเป็นอะไรที่โหสุดมากๆค่ะซีรีส์เรื่อง The Glory นำแสดงโดยซงเฮคโยนะคะเป็นซีรีส์แนวแก้แค้นพักซองฮุนก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนในเรื่องนี้ค่ะพักซองฮุนรับบทบาทเป็นยุนอึนซองนี่เป็นเด็กที่มีปมนะอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าเฝ้ารอคอยแม่ปฏิเสธเขามาโดยตลอดเขาวิ่งตามแม่นะคะจนท้ายที่สุดในเรื่องเขาจบชีวิตลงคือพยายามไขว่คว้าความรักจากใครไม่ได้เลยแม่ตัวเองก็ปฏิเสธคนรักก็ไม่ชอบถึงจะจำไม่ได้นางเอกก็บอกว่าถึงฉันจำไม่ได้ยังไงฉันก็ไม่รู้สึกว่าฉันชอบเธออยู่ดีคือถึงยังไงนางเอกก็ไม่ชอบเขาพักซองฮุนนะคะเป็นอดีตนักวิเคราะห์หุ้นบอลสตรีทเขาเชี่ยวชาญมากๆค่ะเรื่องราวของการลงทุนเป็นนักลงทุนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ต้องการตัวของคนใหญ่คนโตเนี่ยเยอะแยะมากมายมีแต่คนที่อยากจะพึ่งพาและอยากจะรู้จักเขาแต่ชีวิตส่วนตัวของเขานั้นเป็นอะไรที่เป็นปริศนามากๆหลังจากที่เขาอยู่เมืองนอกมานานเขาตัดสินใจกลับมาเกาหลีใต้เพื่อที่จะสานสัมพันธ์นะคะกับ Queen's Group ด้วยเหตุผลบางอย่างก็คือด้วยความรักที่เขามีต่อนางเอกนั่นเองนะคะพูดไปเลยให้จบแล้วกันนอกจากตัวละครตัวนี้ค่ะยังมีตัวละครอีกหลายตัวนะคะที่สร้างความประทับใจว่าเจนกวักดงยอนค่ะรับบทฮองซูซอนก็เป็นการพลิกคาแรคเตอร์อีกเรื่องหนึ่งของเขาด้วยนะคะปกติเขาจะเล่นเป็นแบบนิ่งๆไม่ใช่แบบตลกคอมเมดี้อะไรแบบนี้เรื่องนี้พลิกคาแรคเตอร์นะคะและทำได้ดีมากๆด้วยคนต่อมาที่แบบชอบมากคืออีจูบินรับบทบาทเป็นซอนดาฮเยทำให้เรารู้นะว่าความรักเนี่ยชนะทุกสิ่งความรักที่สามีของเธอนะคะมีให้กับเธอมันเอาชนะใจเธอได้
และผลสุดท้ายนะคะตอนท้ายเรื่องเราก็ได้รู้ว่าเธอก็รักเขามาตั้งแต่เด็กๆด้วยเช่นเดียวกันภรรยาของฮงซูซอนนะคะน้องสะใภ้ของครอบครัวนี้เธอฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาได้ด้วยความรักในตอนท้ายของเรื่องเธอก็แมนมากๆเธอยอมรับความผิดยอมที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำและกลับมาใช้ชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ใจใช้ชีวิตด้วยความบริสุทธิ์สำหรับตัวร้ายของเรื่องนี้นะคะในแง่ของนักแสดงเนี่ยเขาตีบทแตกกระจุยจริงๆเป็นความสำเร็จมากๆเลยนะคะแล้วผู้ชมก็ให้ความชื่นชมกับการแสดงเขาอย่างล้นหลามจริงๆบ่งบอกถึงคุณภาพของเขาในเรื่องราวของการแสดงเขาเข้าถึงบทบาทมากๆเป็นนักแสดงที่แบบทุ่มสุดตัวอย่างบทที่แบบว่าเป็นเลิฟซีนสุดๆใน The Glory เขาก็ทำได้แบบแนบเนียนมากๆทำได้ดีค่ะสำหรับพักซองฮุนเป็นดาวเด่นนะคะเปิดมาในช่วงปี 2024 เนี่ยมากับบทบาทยุนอึนซองสำหรับซีรีส์ Queen of Tears บทบาทของเขาเนี่ยทำให้หลายๆคนรู้สึกแบบมีอคติเกิดจากความแบบว่าเขาเล่นดีนั่นเองคือทำให้เราแบบรู้สึกไม่ชอบตัวละครตัวนี้คือเราอินกับบทนี้เขาเป็นนักแสดงวัย 39 ปีนะคะสำหรับพักซองฮุนอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานเริ่มต้นจากผลงานนะคะเรื่อง A Frozen Flower คือเป็นหนังใหญ่นั่นเองคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่โด่งดังมากๆเดี๋ยวมันต้องตามไปดูนะคะว่าเขาแสดงบทอะไรก่อนที่เขาจะสร้างผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะนานเกินกว่า10ปีแล้วก็ในช่วงปี 2022 ถึง 2023 เนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นช่วงเวลาของเขาแล้วมันมาถึงช่วงเวลาที่เขาจะโด่งดังคือเขารับบทบาทใน The Glory นะคะทั้ง2ภาคเขาก็รับบทบาทตัวร้ายใน The Glory และเข้าถึงบทบาทตัวร้ายได้แบบอย่างดีจริงๆสร้างแรงขับเคลื่อนแล้วก็ชวนให้ผู้ชมนั้นเกลียดตัวละครที่เขาแสดงแบบเข้ากระดูกแต่ก็ยังนำเสนอความรู้สึกของมนุษย์ด้านละเอียดอ่อนของเขาอย่างที่เราทราบใน The Glory เนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขแล้วเขาก็เมื่อรู้ว่าเขามีลูกเขาก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้เด็กคนนั้นมาลูกของเขาส่วนจุดเด่นนะคะในซีรีส์เรื่อง Queen of Tears กับการแสดงของเขานะคะตัวร้ายเขาทำได้ดีแบบมากๆสีหน้าท่าทางทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คนดูได้เกลียดชังตัวละครตัวนี้เลยมันเป็นความสำเร็จของนักแสดงจริงๆนะคะเวลาแสดงแล้วคนเนี่ยอินเกลียดตัวละครตัวนั้นนั่นแหละเขาทำได้สำเร็จแล้วส่วนตัวจริงของเขานะคะเราจะเห็นในเบื้องหลังเขาเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆความน่ารักของพักซองฮุนนะคะมันส่วนทางกับความเกลียดชังตัวละครของเขาแบบสิ้นเชิงชีวิตจริงๆของเขาเนี่ยก็มีเสน่ห์น่ารักชวนให้แฟนคลับนั้นหลงไหลมากๆเขาเป็นคนที่ชอบพูดติดตลกด้วยเกี่ยวกับบทร้ายเขาบอกว่าเกลียดอึนซองได้นะครับแต่อย่าเกลียดผมนะครับประโยคนี้ก็เกิดเหตุการณ์แบบ Instagram ของนักแสดงมากความสามารถคนนี้ก็โดนทัวร์ลงอย่างหนักแต่ไม่ใช่ทัวร์ลงแบบไปต่อต้านเขาหรือว่าอะไรคือเป็นทัวร์ที่เขาไปแสดงความคิดเห็นที่มีความรู้สึกร่วมไปกับบทสมมุตินะคะในซีรีส์เรื่องดังกล่าวการรู้สึกถึงบทบาทขนาดนี้ก็หมายความว่าพักซองฮุนนั้นสามารถถ่ายทอดคาแรคเตอร์ตัวละครออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้เราก็ไปติดตามเรื่องราวของพักซองฮุนนะคะในช่วงที่เขาวัยเด็กและก่อนหน้านั้นก่อนที่เขาจะได้รับความสนใจมากมายขนาดนี้ตัวเขาเองนะคะก็เล่าในรายการวาไรตี้ You Chris on the Block พักซองฮุนนะคะพูดถึงอดีตของเขาว่าช่วงเวลาที่เขาอาศัยอยู่ในห้องใต้ดินเขาก็มีการแบ่งปันรายละเอียดต่างๆในการสัมภาษณ์ที่ยาวๆของเขานอกจากนั้นเขายังได้พูดถึงการร่วมงานกับนักแสดงในเรื่องนี้อย่างคิมซูฮยอนและคิมจีวอนด้วยเขาสารภาพนะคะบอกว่าครอบครัวของผมนั้นยากจนครับเมื่อตอนที่ผมอยู่ชั้นมัธยมปลายผมไม่มีเงินที่จะกินเบอร์เกอร์เลยผมจึงหมอบอยู่บนบันไดเพื่อที่จะรอเพื่อนๆนอกจากนี้เขาก็ยังเปิดเผยนะคะว่าเขาได้จ่ายเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาทั้งหมดเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้วเขากล่าวอย่างละเอียดว่าในช่วงวิกฤต IMF ผมประหยัดเงินค่าอาหารในโรงเรียนและซื้อเสื้อยืดที่ผมต้องการมันไม่มีงานพาร์ทไทม์ไหนที่ยังไม่เคยลองเลยครับแต่ถึงกระนั้นผมก็ยังอยากที่จะสานต่อสิ่งที่ทำอยู่ดังนั้นผมจึงขาย MD ที่โรงละครผมทำงานแปลกๆและขายตั๋วผมอาศัยอยู่ในพื้นที่กึ่งชั้นใต้ดินเหมือนกับในหนังเรื่อง Parasite เนี่ยเป็นระยะเวลา7 ปีตอนที่ผมอาศัยอยู่ที่ห้องใต้ดินช่วงที่ฝนตกน้ำจะเต็มถึงหน้าแข้งของผมเลยครับมันไม่ง่ายเลยที่จะระบายน้ำออกไปเมื่อถึงระดับปลั๊กไฟผมกับเพื่อนร่วมห้องก็จึงยกแล้วก็บีบตัวออกจากผ้าห่มผ้าฝ้ายแม้หลังจากที่ผมกับเพื่อนร่วมห้องนั้นแยกทางกันอยู่ผมก็ยังอาศัยอยู่ในห้องใต้ดินอีกครั้งและเขายังพูดติดตลกด้วยนะคะถึงการชำระเงินกู้ยืมของนักเรียนค่ะเขาบอกว่าตอนที่ผมตัดสินใจเรียนการแสดงเนี่ยพ่อของผมเนี่ยบอกผมว่าโอเคแหละกับสิ่งที่ผมเลือกแต่ว่าเขาหวังว่าผมจะเลือกอาชีพที่ดีและยึดมั่นในอาชีพเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพ่อเคยเปลี่ยนอาชีพและเขาก็รู้สึกเสียใจดังนั้นเนี่ยพ่อของพักซองฮุนก็เลยแนะนำเขาด้วยความหวังดี
เขาบอกว่าความยากจนและความรู้สึกต่ำต้อยมันกลายเป็นแรงผลักดันในชีวิตของผมครับพักซองฮุนยังพูดถึงความปรารถนาในอดีตของเขานะคะว่าทักษะการแสดงของผมนั้นยังขาดผมจึงทำงานหนักมาตลอดผมทำงานนอกเวลาเพราะผมต้องการหาเงินผมหวังว่าผมจะเป็นคนที่แสดงละครได้ผมหวังว่าผมจะทำได้เล่นละครโดยไม่ต้องออดิชั่นผมหวังว่าจะอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานพาร์ทไทม์และผมก็ยังอยากที่จะให้เงินพ่อแม่ของผมทำตามความฝันทั้งหมดได้สำเร็จโดยไม่พลาดแม้แต่ความฝันเดียวและเขาก็พูดเสริมด้วยนะคะบอกว่าผมให้เงินพ่อกับแม่เป็นประจำนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าชมเชยมากๆเลยนะคะตามพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนพระเจ้าได้บอกเอาไว้นะคะว่าคนที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาเขาจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกนั้นเป็นพระสัญญาของพระเจ้าและพักซองฮุนก็ทำแบบนี้เขาก็มีความเจริญรุ่งเรืองจริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูถ้าว่าใครคิดว่าเราเงินไม่พอใช้เลยเราเงินขาดลองส่งเงินไปให้พ่อกับแม่ดูนะคะแล้วการเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นเอาละค่ะนอกเรื่องไปนิดนึงแต่ก็เป็นเรื่องที่ดี Queen of Tears นะคะที่เพิ่งจะจบไปเนี่ยนักแสดงที่รับบทบาทที่ร้ายที่สุดนะคะบทของยุนอึนซองที่ผู้คนนั้นเกลียดเขาเป็นคนที่มีความโหดเหี้ยมแล้วก็ชาญฉลาดเขาเป็นตัวละครที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความหลงใหลในความปรารถนาของเขามากเกินไปจนในที่สุดนะคะพบกับจุดจบที่น่าเศร้าคือถูกยิงตายในระหว่างการให้สัมภาษณ์นะคะพักซองฮุนได้แสดงละครที่ยอดเยี่ยมในฐานะของตัวร้ายในละครเรื่องล่าสุดของเขาก็กล่าวขอโทษอย่างติดตลกนะคะว่าผมขอโทษทุกคนนะครับเขากล่าวถึงการถูกดูหมิ่นตลอดชีวิตและแม้แต่คำสาปแช่งผ่าน Instagram คือมีคน DM ไปว่าเขานั่นเองโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ซีรีส์ Queen of Tears ออนแอร์สำหรับตัวละครยุนอึนซองของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะพักซองฮุนก็บอกว่าผมได้รับข้อความโหดเยอะมากๆเลยครับเช่นอย่ามาแยกคิมซูยอนและคิมจีวอนมาต่อยกันเถอะผมก็โดนป้าคนนึงตบหลังที่ร้านอาหารด้วยครับเขากล่าวเสริมว่าผมไม่ได้รู้สึกขุ่นเคืองหรือว่าเจ็บปวดมันเป็นเรื่องปกติที่จะถูกวิจารณ์แต่เมื่อรับบทเป็นตัวร้ายผมคิดว่าตัวยุนอึนซองนั้นทำสิ่งที่ควรค่าแก่การวิจารณ์ในละครเขาก็ตอบด้วยรอยยิ้มเขายังแสดงความคิดเห็นนะคะว่าแม้จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้แต่ก็ไม่มีความเสี่ยงแม้ว่าในอดีตนั้นจะมีกรณีนักแสดงที่มีความเท่าเทียมกับตัวละครของเขาแต่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่ยังคงถือว่าความคิดเห็นแสดงความเกลียดชังนั้นเป็นความน่าสนใจซะด้วยซ้ำเกี่ยวกับการถูกขนานนามนะคะว่าเป็นชายที่สูญเสียชื่อเขาก็กล่าวว่าหลายคนก็เรียกผมว่าจอนแจจุนคือจอนแจจุนนี่คือเป็นตัวร้ายในซีรีส์ The Glory ซีรีส์เรื่องก่อนหน้านี้นะคะหรือไม่ก็เรียกเขาว่ายุนอึนซองเขาบอกว่าผมรู้สึกขอบคุณไม่ว่าชื่อของผมจะสูญหายไปก็ตามเขาอธิบายว่าเพื่อที่จะพูดถึงตัวเองผมจะต้องอธิบายว่าผมเล่นตัวละครตัวไหนในละครเรื่องไหนแต่ผมรู้สึกขอบคุณสำหรับชื่อที่สามารถเตือนใจผู้คนให้นึกถึงผมได้เพียง3 คำเท่านั้นบางครั้งนักแสดงก็หมกมุ่นอยู่กับบทบาทของตัวเองต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตประจำวันแต่เมื่อถูกถามว่าเขาเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายกันหรือไม่พักซองฮุนกล่าวค่ะว่าชีวิตประจำวันของผมนั้นไม่ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากบทบาทของผมอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นระหว่างบทบาทของจอนแจจุนใน The Glory หรือว่าจะเป็นบทบาทของยุนอึนซองผมว่าคิดว่าผมได้รับผลกระทบเล็กน้อยมากๆผมมีอารมณ์เล็กน้อยขณะขับรถมาถึงทีมงาน Queen of Tears นะคะก็คือเขามีการจัดปาร์ตี้ปิดท้ายนะ2 ปาร์ตี้หลังจากถ่ายทำตอนสุดท้ายแล้วก็ก่อนออกอากาศคือตอนสุดท้ายเนี่ยพักซองฮุนกล่าวบอกว่าเรามีความสุขแล้วก็เฉลิมฉลองกันแบบมากๆเลยครับมีผู้คนรวมตัวกันประมาณ300 คนโดยปกติแล้วมันยากที่จะมีสมาธิแต่ว่าทุกคนก็มีสมาธิเราทุกคนร้องไห้ด้วยกันเชียร์แล้วก็ปรบมือเขากล่าวต่อไปอีกนะคะว่าเมื่อวานนี้ขณะที่ดูตอนสุดท้ายผมได้ถ่ายนะคะของบริษัทผมจดจ่ออยู่กับอึนซองจนผมน้ำตาไหลเลยครับเมื่อพูดถึงความรู้สึกของเขานะคะที่เปลี่ยนไปเป็นยุนอึนซองเขาก็เล่ารายละเอียดเบื้องหลังที่น่าสนใจค่ะว่ามีการแชทกลุ่มซึ่งก็มีเพื่อนนักแสดงรวมถึงคิมซัวยอนคิมจีวอนผมควักดงยอนลีจูบินผมสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงมีกลุ่ม5 คนทำไมพวกเขาถึงมีกัน5 คนแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่มีคู่คนอื่นๆก็ขี้เล่นแลกเปลี่ยนคิวการแสดงและทุกคนก็เกี่ยวข้องกันกับควีนส์แล้วก็หมู่บ้านยงโดริแต่ผมอยู่คนเดียวผมรู้สึกเหงายุนอึนซองมีเพียงแม่ของเขาเท่านั้นและแม้เธอก็ยังเข้ากันกับเขาไม่ได้ด้วยแถมยังทิ้งเขาไปผมเหงาเขาก็พูดออกแนวติดตลกหลังจากนั้นเขากล่าวเสริมว่าผมยังมีความทรงจำอันไม่พึงประสงค์จากการที่ผู้คนรอบตัวจุดประกายไฟ
คือในฉากหนึ่งนะคะยุนอึนซองนั้นส่งประกายแฮอินด้วยบทสนทนาที่แบบยาวเหยียดในขณะนั้นหัวใจของผมรู้สึกแน่นหนามากๆและผมก็ทำได้หายใจไม่สะดวกผมไม่อยากถ่ายฉากนั้นนั่นเป็นฉากที่ยากที่สุดเมื่อถูกถามว่าเขาจะทำอย่างไรถ้าหากว่าตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับยุนอึนซองในชีวิตจริงเขาตอบว่าผมไม่เคยแตะต้องผู้หญิงของคนอื่นและผมเองนั้นทำแบบนั้นไม่ได้พักซองฮุนได้พูดถึงการร่วมงานกับคิมซูฮยอนแล้วก็คิมจีวอนนะคะเขาบอกว่าคิมซูยอนเนี่ยถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าผมแต่ผมก็ถือว่าเขาเป็นรุ่นพี่เพราะว่าเขารับบทบาทนำตั้งแต่อายุยังน้อยเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยแสดงละครผมก็จะไปดูละครอยู่เสมอวันหยุดของผมและเมื่อผมย้ายไปเป็นสื่อผมก็ดูละครและก็ภาพยนตร์ทุกครั้งที่มีเวลาคิมซูยอนเขาแบบมีเสน่ห์อะไรเช่นนี้นะครับนอกจากนี้เขายังกล่าวอีกนะคะว่าคิมซูยอนมีลักษณะที่แบบดีมากๆดังนั้นบุคลิกของเราก็เข้ากันได้ดีครับและพูดเล่นกันบ่อยมากๆและการประสานงานในการแสดงของเราก็ดีมากๆจนไม่มีเหตุผลที่ผู้กำกับจะพูดว่าผมต้องการให้คุณทำเช่นนี้ตอนที่เราแสดงร่วมกันเนี่ยผู้กำกับส่วนใหญ่ก็อนุญาตให้เราแสดงในขณะที่เราเตรียมตัวโดยไม่มีคำแนะนำพิเศษใดๆเพราะว่าจำฉากที่คิมซูยอนนั้นชกผมได้และผมก็ได้เห็นหน้าเขาอย่างใกล้ชิดในขณะที่เขาคว้าคอเสื้อผมเอาไว้ตอนนั้นผมคิดกับตัวเองว่าโหเขาหล่อมากจริงๆเขาเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นน้องชายที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวครับเมื่อพูดถึงนางเอกของเรื่องนะคะคิมจีวอนพักซองฮุนบอกว่าเธอไม่มีที่ติครับเธอเหมือนกับคนที่เป็นนักเรียนชั้นนำของโรงเรียนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและถ่อมตัวมันน่าทึ่งมากที่เธอเปลี่ยนมาเป็นตัวละครฮงแฮอินได้อย่างไร้ที่ติเธอกล่าวว่าเธอได้ควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดนานกว่า1 ปีสำหรับบทบาทของเธอในฐานะของผู้ป่วยระยะสุดท้ายซึ่งน่าประทับใจมากผมรู้สึกภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับเธอครับคิมซัวยอนคิมจีวอนและพักซองฮุนต่างก็มีบุคลิกเดียวกันนอกจอนะคะซึ่งจะนำไปสู่ตอนที่น่าสนใจบางตอนพักซองฮุนพูดติดตลกนะคะว่าผมไม่รู้หมายเลขโทรศัพท์ของคิมซัวยอนและคิมจีวอนนะครับกระทั่งหลังจากตอนที่10โดยปกติแล้วผมชอบที่จะแลกหมายเลขระหว่างการอ่านบทครั้งแรกเพื่อที่จะทำลายกำแพงเหมือนกับที่ผมทำกับทุกๆงานระหว่างอ่าน Queen of Tears ผมรู้สึกไม่สบายผมเลยไม่ได้ทำแบบนั้นเวลาผ่านไปและเราก็ไม่ได้รู้จักกันดีมากนักครึ่งปีแล้วในที่สุดก็รวบรวมความกล้าถามเนื่องจากว่าเราทุกคนนั้นเป็นคนที่เก็บตัวและก็มีบทบาทหนักในฐานะนักแสดงหลักเราจึงต้องใช้เวลาในการเป็นเพื่อนกันหลังจากแสดงผลงานของนักเขียนชื่อดังนะคะพักซองฮุนก็กล่าวบอกว่าผมฟังเก่งครับและก็อธิบายว่าปรัชญาประจำใจการแสดงของผมก็คือการยอมรับและก็รวบรวมความคิดเห็นของนักเขียนและผู้กำกับให้ดีในแง่นั้นพวกเขาดูเหมือนจะคิดถึงผมอย่างสบายใจมาถึงบทบาทที่พักซองฮุนอยากแสดงบ้างนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากหลายๆคนมองว่าผมเนี่ยเป็นตัวร้ายผมจึงอยากจะเล่นบทเชิงบวกและเพราะว่าผมชอบหนังตลกผมก็อยากที่จะแสดงครับรอมคอมเป้าหมายของผมในปีนี้คือการได้รับรอมคอมคุณภาพสูงก็คือได้บทบาทการแสดงนะซีรีส์ในแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีคุณภาพนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวของพักซองฮุนในช่วงของวันนี้ค่ะยาวๆเลยเป็นนักแสดงที่มากฝีมือคนหนึ่งนะคะโหตีบทแตกกระจุยมากๆแวมเพิ่งได้สังเกตเขานะคะแบบจริงๆจังๆเนี่ยในซีรีส์2 เรื่องท่านที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาแสดงเนี่ยเราเห็นมาตลอดแต่จำไม่ได้แวมมาจำเขาได้นะคะจาก The Glory แล้วก็มาถึงเรื่องนี้ด้วยสำหรับ Queen of Tears ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของพักซองฮุนในช่วงของวันนี้ค่ะและขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆในช่วงของวันหยุดวีคเอนด์ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ